มิ้นกำลังจะเดินทางไปประเทศที่ใหม่ที่สุดในโลกนี่จะถึงสนามบินอยู่แล้วยังไม่เห็นถนนหรือบ้านคนหรืออะไรเลยนะคะ The hospital? Wow, it look really nice. Presidential area. Yeah, you can take photo here. How tall are you? Look. Dance okay lah. นี่คือถนนนะนี่ก็คืออาหารเป็นผักอ๋อเหมือนผักดำของจีนมิ้นกำลังจะเดินทางไปประเทศที่ใหม่ที่สุดในโลกชื่อว่าเซาท์ซูดานค่ะหลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะเซาท์ซูดานอยู่ที่ไหนนะเซาท์ซูดานนะคะอยู่ในทวีปแอฟริกาเพิ่งแยกออกมาจากประเทศซูดานเมื่อปี 2011 นี่เองเนาะ We are a new country and they should not just abandon us that we are independent. ความน่าสนใจของที่นี่นอกจากจะเป็นประเทศที่ใหม่ที่สุดในโลกที่นี่ก็ยังมีเผ่าหนึ่งชื่อว่าเผ่ามุนดารีค่ะเผ่ามุนดารีนะคะเป็นเผ่าที่ใช้ชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายอยู่กับวัวเนี่ยคือทุกอย่างของเขาโดยชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยนะคะก็จะกินนมกินโยเกิร์ตจากวัวเป็นหลักเนาะแล้วก็ใช้ฉี่วัวในการแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำแล้วก็สระผมด้วยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายเผ่ามุนดารีเนี่ยเมื่อเขาสระผมด้วยฉี่วัวแล้วเนี่ยผมเขาจะเปลี่ยนเป็นสีส้มสีแดงแล้วก็จะสามารถดึงดูดผู้หญิงได้อย่างดีค่ะโดยมิ้นก็จะไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาไปกินไปนอนแล้วก็ไปเรียนรู้วิถีชีวิตของเขาค่ะอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจและหลายคนก็ไม่รู้เซาท์ซูดานเนี่ยเป็นประเทศที่คนตัวสูงมากโดยค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่เกือบ2 เมตรเนี่ยดังนั้นการไปที่นั่นนะคะวินด้าจะกลายเป็นแบบผู้หญิงตัวเล็กกลายเป็นไอ้ต้าแน่ๆเลยก็เป็นว่าเดี๋ยวเราออกเดินทางไปพร้อมๆกันไปเรียนรู้วิถีชีวิตแล้วก็ไปรู้จักกับประเทศเซาท์ซูดานด้วยกันค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะแลนด์ลงที่จูบ้าแล้วนะหลังจากเดินทางมาเกือบ24 ชั่วโมงคือเรามินนึกภาพไม่ออกเลยว่าจูบ้าจะเป็นเมืองแบบไหนนะเพราะว่าถ้าเราทำข้อมูลจริงๆแล้วข้อมูลน้อยมากๆเลยค่ะแต่ว่าก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะเผอิญได้คุยกับผู้ชายชาวเอริเทรียคนหนึ่งที่เขามาลงทุนทำโรงแรมที่นี่นะเขาบอกว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วจูบ้าแบบไม่มีอะไรเลยแต่ณปัจจุบันก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าก็มีคนเหมือนเข้ามาหาผลประโยชน์เยอะขึ้นนะคะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเซาท์ซูดานเนี่ยเป็นประเทศที่ร่ำรวยด้านน้ำมันดิบมากๆเลยนะแล้วก็ยังมีพื้นที่เยอะมากที่ยังไม่ได้ขุดขึ้นมานอกจากนั้นก็ยังมีเหมืองแร่ทองคำมีเพชรมีทองแดงมีไอรอนออร์และอีกเยอะมากนี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้ายเหมือนกันนะสำหรับประเทศที่มีทรัพยากรเยอะขนาดนี้นะคะจริงๆเราก็พออ่านมาบ้างนะเขาบอกว่าประเทศนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นประเทศใหม่แล้วก็เพิ่งผ่านความวุ่นวายทางการเมืองมากมายเนี่ยนะคะ النائب الأول بطل السودان وبطل جنوب السودانก็ทำให้พวกระบบสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยน้อยมากๆไม่ว่าจะเป็นถนนน้ำประปาไฟฟ้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยแต่นี่จะถึงสนามบินอยู่แล้วยังไม่เห็นถนนหรือบ้านคนหรืออะไรเลยนะคะเดี๋ยวจะมีคนมารับที่สนามบินนะคะเราก็จะไปเที่ยวในเมืองจูบ้ากันแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะไปหาเผ่ามุนดารีتذكيركم تكونوا على حين وصولكم مناطق المخصصة للتدخين بمبنى المسافرين. ตอนนี้นะคะเราก็มาแล้วเรียบร้อยนะคะ I haven't catch your name just yet. What's your name? This is Mayong. This is Juba. How many people living here? About 700,000 people. I heard that South Sudan has been growing a lot lately after the civil war and everything. It's you know, even the development, you know, it slowed down because of the civil war in 2013. Yeah. Now there's a lot of improvement. From the plane, I didn't see any highways or you know. Yes, they are now working on tarmac roads. One main road that has gone all the way right now, I think it's about 200 kilometers from Juba. 200
war up north. Are we gonna be like going to Mundari with that new road tomorrow? Or? Yes, yes. Okay. ตอนนี้เรามาอยู่ที่พักชั้น3นะคะ ให้เขาช่วยถือ หมดแรง Gosh โรงแรมก็โอเคเลยนะคะ ดูนะคะเป็นอย่างนี้ โอเค cool perfect see you oh nice room ห้องน่ารักเชียวรีวิวเปิดไฟกันมืดเชียวนี่ในห้องน้ำสีมืดๆหน่อยนะคะ นี่โอเคนะโอเคเลยดูวิวสิอ้าววิวดีด้วยนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะพักล้างหน้าล้างตาแบบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกไปอีกทีหนึ่งตอน4:30นะคะโปรแกรมก็คือเดินเล่นในจูบ้าแล้วก็จะไปกินสตรีทฟู้ดค่ะ So where are we now? This is the hospital. Wow it look really nice มาแอฟริกามินก็อยู่โรงพยาบาลหลายๆครั้งไม่ว่าจะเป็นมาดากัสการ์หรือว่าแซมเบียชอบโดนสัตว์ข่วนตาอักเสบล้มหัวฟาดเกิดกับมินอยู่บ่อยๆก็เลยมาดูก่อนว่าโรงพยาบาลที่นี่เป็นยังไงนะได้แบบรู้ก่อนว่าเฮ้ยที่นี่โอเคไปค่ะว้าว This is college. This is Juba Teaching Hospital. Oh for doctors and nurses Yep. so it's actually a hospital and a school as well Yep. นี่นะคะเป็นโรงพยาบาลแล้วก็เป็นแบบ China Aid Oh are there many Chinese people here No, they work built by China. โอเค Yeah. เดี๋ยวเราจะปิดกล้องก่อนนะคะเข้าไปเดินดู เมื่อกี้นะคะก็คือเข้าไปในโรงพยาบาลปุ๊บแล้วก็แบบโหแบบใหญ่โตมโหฬารมากถือว่าสุดมากเพราะว่าจริงๆแล้วปกติถ้าสมมติไปนั่งเซิร์ชมันเป็นอีกโลกหนึ่งเลยคุณหมอที่ในโรงพยาบาลเขาก็บอกว่ามันเป็นแบบมีเดียที่วาดรูปเราให้เป็นแบบนั้นโรงพยาบาลที่นี่ไม่เห็นเหมือนในสื่อเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเราก็เลยรู้สึกว่าป่วยที่นี่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินสตรีทฟู้ดกันเราว่าท้องเราแข็งแกร่งพอที่เราคิดว่าเราน่าจะรับมันได้นะคะแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรการเข้าโรงพยาบาลไม่เคยเป็นปัญหาของผมเลยเนื่องจากว่าไม่ว่าจะไปไหนฉันก็ทำประกันการเดินทางมันเป็นปัญหาของประกันการเดินทางของมิน เขาควรจะแบบ blacklist มินได้แล้ว เพราะว่าใช้บ่อยมากแบบประกันการเดินทางมันจะมีสิ่งหนึ่งที่มินชอบนะคือ medical evacuation นะคือเขาเรียกว่าการเคลื่อนย้ายทางการแพทย์อะเนาะอย่างเช่นสมมติเราไปปีนเขานู่นนี่แล้วก็แบบขาหักปุ๊บเขาก็จะเคลื่อนย้ายเราให้หรือถ้าเราไปอยู่ในเมืองที่มันไม่มีโรงพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลที่นั้นไม่สามารถรักษาเราได้เนี่ยเขาก็จะย้ายเราอีกเหมือนกันนะหรือถ้าจำเป็นจะต้องกลับไทยเขาก็จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการแบบ transfer เราแบบกลับประเทศหรืออีกแบบหนึ่งถ้าสมมติเราป่วยหนักมากเขาก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า hospital visitation สมมติมินแบบป่วยอะไรเงี้ยอยู่โรงพยาบาลติดต่อกันงานเกิน5 วันที่เซาท์ซูดานแล้วก็มาคนเดียวไม่มีเพื่อนไม่มีผู้มีบรรลุนิติภาวะมาอยู่กับมิ้นเลยเขาก็จะบินคนในครอบครัวเรามาซึ่งก็คงเป็นใครไม่ได้นอกจากแม่เรานะเขาก็จะครอบคลุมแบบค่าใช้จ่ายด้านตั๋วเครื่องบินแล้วก็ที่พักแล้วก็มาอยู่กับเราจนแบบเราต้องเดินทางกลับไทยเลยเพราะฉะนั้นเราสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัยนะคะแค่เราต้องทำการประกันการเดินทางเท่านั้นแหละซึ่งประกันการเดินทางสุดที่รักของมิ้นแต่ว่าเขาไม่ค่อยรักมิ้นเท่าไหร่ก็คือชับนั่นเองครอบคลุมเยอะดูแลมิ้นไปตลอดนะคะมิ้นขอโทษที่ชอบป่วยบ่อยๆค่ะแล้วก็มาถึง Where are we? We are in a Nyakron Cultural Center. It's for cultures and this whole thing where you see the youth and the young people. Oh, you see young people. Yeah. So you can little bit stop here. I talk to the security here. You talk first before I film, right? Yeah. Better. Yes, better. Here, talk first, film later. นี่ก็จะเป็นแบบส่วนแบบบาร์เบอร์อะไรอย่างนี้เนาะ so I feel like I don't blend in at all I'm sorry I wish I could blend in more I can't มองหน้าไปหมดเลยแบบมองเป็นตาเดียวกันว้าว
คืนนี้เขามีประกวดนางงามกันด้วยนะคะ ตอนนี้เขาเตรียมเวทีประกวดนางงามกันอยู่ What's your name? Guy. Guy. How tall are you? Look. You don't think you're tall? Right, but it's like, is your boy working for this? You know what time it is? Used to call me demon. You're a rapper. No, I'm a rapper. Why are you? Dancehall killer. Can you dance a little? Oh, like a dance, you know? A little. Come on. Come on. Come on. Oh, come on. Sure. See you. ตอนนี้นะคะเรากำลังเข้าสู่ presidential area Yeah. that you cannot film. Yeah, you cannot take photo here. They have a lot of CC camera in this area. It seems like this is the country of CC cameras. ตอนนี้มินก็จะบรรยายให้ทุกคนฟังนะคะคือสองข้างทางก็จะเป็นต้นไม้แล้วก็เป็นรั้วสูงบ้านหลังใหญ่ massive house. You can take here. Okay, now it's good. Yeah, but a little bit there. นี่เขาก็จะขายผลไม้กันแบบข้างทางว่าที่นี่มีมุมที่ถ่ายมาได้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นสเตเดียมพาร์ลิเมนต์ทุกอย่างเกี่ยวกับรัฐบาลนั่นแหละนี่นะคะก็จะเห็นว่าเป็นแบบว่าเขาก็จะแบบแฮงเอาท์ด้วยกัน They serve food or not? Some food, yeah. Why are they all guys? Girl can stay home. Some few girls they come and work. But normally they stay home. Normal they stay home. I cannot live here because then I'm always out every night. How do girls have fun then? The girl they stay and make some work at home. Like they cook for dinner, preparing for dinner. But if the guys are outside then? Yeah, like these people that are relaxing and later on, And then home. they will go home. โอเค ที่นี่เขาเพิ่งแยกออกมาจากซูดานได้ปี 2011 เองนะคะเหมือนทางซูดานเขาก็จะเป็นแบบอาหรับเลยเนาะซึ่งมินเคยไปมาแล้วก็จะคนละหมู่ในหัวที่นี่จะมีความเป็นแบบเป็นแอฟริกัน แล้วก็นับถือคนละศาสนาด้วยค่ะเขาก็เลยแยกกันนะแล้วก็เป็นสาเหตุว่าทำไมถึงภาษาหลักคืออาหรับิกกับอังกฤษค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปกินสตรีทฟู้ดกันนะคะซึ่งแบบอยู่ข้างนอกเมืองเลย Where are we going? We are going to cross the river Nile. We go to other side where we are going to eat our dinner. Wow, how romantic. Yeah, we And cross look the at the street now. All But dusty. Here we stop taking. Stop taking. Okay, 1 Yeah, 2 3 because a ปุ๊บ lot of ว้าวอันนั้นคือรถบัสแบบ public bus นะคะ Here so like ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่แบบข้างสตรีทฟู้ดแบบจริงจังมาก เพราะว่านี่คือถนนนะนี่ก็คืออาหารทันทีนะคะ และตลอดแนวตรงนี้นะก็จะเป็นอาหารหมดเลยค่ะ ดูน่ากินมากๆเลยว้าว How much is in dollars? $6. This is a Brazilian. Brazilian No. เมื่อกี้นะคะมินถ่ายอยู่แล้วก็มีคนเข้ามาบอกว่าเธอห้ามถ่ายอาหารที่นี่เพราะแบบแล้วถามมันเกิดอะไรขึ้นคือแบบเขา aggressive มากเลยอะเขาบอกว่านี่คือถนนของเขาแบบมันไม่ใช่ถนนของเขาเจ้าของร้านก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ก็งงไกด์ก็งงเขาก็เลยบอกว่าเธอขึ้นรถไปเลยเธอขึ้นรถไปบอกโอเคฉันขึ้นรถก็ได้แต่คือพยายามทำความเข้าใจว่าที่นี่มันผ่านอะไรกันมาเยอะเนาะเพราะฉะนั้นบางทีคนเขาก็เมาแล้วพอเมาปุ๊บแล้วก็อาจจะตัดสินใจทำอะไรที่มันไม่น่ารักอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอเจอแบบนี้ปุ๊บสิ่งที่เราทำได้ก็คือเดินออกมาค่ะแล้วก็ไปหาที่ใหม่จอดย้ายร้านแล้วเป็นความพยายามอีกหนึ่งรอบนะคะเทคนิคใหม่ก็คือไม่ถ่ายตอนเขาทำเลยสั่งแล้วมานั่งที่โต๊ะแล้วก็บอกเขาว่าเอาทุกอย่างอยู่ในจานนี้แล้วนะคะนี่คือ typical South Sudanese food yes okay yes เป็นที่เห็นนะคะมีมันฝรั่งเนาะ how do you call this Sukuma wiki. ซูโกมาวิกิอันนี้เป็นถั่วพาสต้าข้าว what about this Eggs. it's eggs นะคะอันนี้เป็นไข่นะwith tomato sauce I think it's really good I like it this is the
sukuma wiki. เป็นผัก อ๋อ รสชาติเหมือนผักดำของจีน อาหารมีความคล้ายแบบบูกินาฟาโซนะ เนี่ยค่ะ คือไข่ ไข่เจียว I really love it พาสต้าก็แบบดีกินกับถั่วแล้วคืออร่อยมากเลยอ่ะ มันหอมๆมันหวานทั้งจานเลยค่ะ กลิ่นไม่แรงเลย แล้วก็อย่างเข้ากันหมดอย่างไม่น่าเชื่อ ถั่วแบบนุ่มเหนียว Okay? Your wife cook like this? Let's cook more than this. Yeah. Can like your wife cook and then I go eat? You can cook for me my traditional food for you. Yeah. Perfect. Yeah, thank You you. promise me. Yeah, I promise you. เย้ เดี๋ยวตอนนี้เราไปกินข้าวกันต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับ วันนี้สนุกมากประสบการณ์ใหม่มากต้องขอบคุณคุณฟิลิปนะคะ พรุ่งนี้เขาก็จะอยู่กับมิ้นไปเรื่อยๆไปกินข้าวแล้ว Need.